สวัสดีค่ะร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องโรยเมล็ดนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นของยี่ห้อซูเทคนะคะรุ่น HK 180A ค่ะเป็นแบบ 2 ช่องโรยนะคะมีช่องสำหรับใส่เมล็ดแล้วก็ใส่ดินนะคะทางด้านนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่เมล็ดค่ะส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ดินนะคะตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ถาดชนนะคะเดี๋ยวพอถาดมันมาชนตรงนี้นะคะปุ๊บแล้วเดี๋ยวการทำงานของเครื่องมันก็จะหยุดเพื่อป้องกันถาดร่วงหล่นนะคะแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นช่องที่เราจะต่อสายยางนะคะต่อน้ำโรยมาเลยนี่ค่ะเป็นก๊อกตัวนี้มันจะมีรูปล่อยน้ำอยู่นะคะการใช้งานก็คือเราเปิดเครื่องตรงนี้เนี่ยค่ะอันนี้เราใส่ถาดไว้1 ใบนะคะมันก็จะเริ่มทำงานถาดมันก็จะดันไปเรื่อยๆนะคะถ้าสมมุติว่าเราจะยังไม่ปล่อยเมล็ดนะคะยังไม่ปล่อยข้าวก็คือเราจะปิดการทำงานของช่องนี้โดยการโยกปึ๊บตรงนี้นะคะก็คืออยู่การใช้งานละถ้าเราจะทำงานต่อก็โยกมันอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ถาดมันไม่มีดินนะคะมันเบามันก็จะเลยไม่ค่อยกดส่วนด้านนี้ก็ปิดได้เหมือนกันค่ะโดยการโยกมาทางด้านนี้นะคะตัวปล่อยดินก็จะยังไม่ทำงานเนาะเซ็นเซอร์ถาดชนนะคะตอนนี้ก็สังเกตว่ามันลูกกิ้งมันก็กำลังเลื่อนทำงานอยู่เดี๋ยวพอเรากดสมมติว่าถาดมันมาชนตรงนี้นะคะปึ๊บนี่นะคะการทำงานของเครื่องก็จะหยุดนะคะเพื่อป้องกันการถาดร่วงหล่นลงมานะพอเราปล่อยปึ๊บมันก็ทำงานปกติค่ะการใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะปิดการใช้งานก็กดสวิตช์ลงถ้าลูกค้าสนใจนะคะก็สอบถามมาที่เพจร้านนะคะเก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะหรือว่าถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ